ตอนนี้เชื้อโรคเข้ามาถึงโค้งดาราแล้วเข้ามาที่หมู่บ้านใกล้ตัวมากขึ้นทุกทีแล้วแต่ละคนก็ต้องระวังรักษาตัวเองพวกฝรั่งฉีดวัคซีนเยอะแต่ยอดคนติดเชื้อก็เยอะยังฉีดวัคซีนแล้วก็ยังติดเชื้อได้เราต้องไม่ประมาทนะรักษาชีวิตให้รอดผ่านไปปกติโรคระบาดใหญ่ๆอย่างนี้ก็อยู่ 2-3 ปีสมัยก่อนก็มีเมื่อ 2462 100 ปีนิดๆคนก็ตายหลายสิบล้านช่วงนี้เราก็ลำบากกันในเรื่องการดำรงชีวิตคนทำมาหากินลำบากขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยังใช้ของเก่าได้อาหารต้องการทุกวันที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยบางคนเช่าบ้านเสียค่าเช่าบ้านก็ลำบากเพราะไม่มีรายได้ไม่มีค่าเช่าบ้านดีเรามีระบบสวัสดิการเจ็บป่วยรักษา30 บาทอะไรเงี้ยมีประกันสุขภาพประกันสังคมในด้านสาธารณสุขของเราค่อนข้างดีเมืองนอกที่คนไทยบางคนว่าดีนักดีหนาถ้าไม่มีเงินนะป่วยขึ้นมาเป็นหมาข้างถนนนะเข้ารักษาพยาบาลอะไรไม่ได้หรอกไม่มีประกันไม่ได้มีเงินของเราอย่างดีนะเจ็บป่วยก็รักษาฟรีนี่โควิดเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งหลายๆประเทศเขาไม่มีครับยิ่งประเทศที่เขาเจริญแล้วนะเขาไม่ทำอย่างเนี้ยตัวใครตัวมันนี่พวกเราพยายามรักษาตัวเองนะถ้ามาหากินเท่าที่ทำได้มีช่องทางอะไรที่สุจริตนะก็หากินไปให้พอเลี้ยงตัวเองได้พอมีเงินซื้อข้าวกินมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยมียารักษาโรคอะไรเนี่ยสิ่งที่จำเป็นจริงๆของชีวิตมันก็มีเท่านี้แหละพระพุทธเจ้าสร้างสังคมพระขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราเห็นอาหารเข้าไปบิณฑบาตมาวันหนึ่งอาหารที่เรากินจริงๆนะไม่มากหรอกอย่างเราไปร้านอาหารนะสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยนะจริงๆคนหนึ่งกินได้ไม่มากนะ10 คำ20 คำนะตะกร้าหนึ่งก็อย่างมากก็30 คำท้องจะแตกแล้วอย่างพระไปบิณฑบาตมาได้ก็พอมีชีวิตอยู่ได้ร่างกายต้องการอาหารไม่ใช่ต้องการอาหารชนิดนั้นชนิดนี้ต้องการแค่สารอาหารเท่านั้นกิเลสเราต้องการกินโน่นกินนี่นั้นความต้องการของจิตร่างกายต้องการอาหารจริงๆพระมีเครื่องนุ่งห่มน้อยนะมีสบงมีจีวรมีสังฆติสบงเป็นผ้านุ่งจีวรเป็นผ้าห่ม
ก็ใช้แทนเสื้อจีวรก็เหมือนเสื้อนะใช่ส่วนสังฆตินะเป็นผ้าห่มเวลาหนาวพระก็จะมีหลักๆก็มีเท่านี้ก็พออยู่ได้บางคนก็ไม่เข้าใจนะก็คิดว่าพระต้องห่มผ้าให้ครบ3 ผืนตลอดเวลานะไม่ได้เรื่องคิดเอาเองเมื่อก่อนก็มีคนว่าหลวงพ่อนะว่าไปเทศทำไมไม่ห่มสังฆติซ้อนลงไปในจีวรบอกว่าอย่ามารู้วินัยดีกว่าเราเลยเพราะวินัยไม่ได้กำหนดไว้อย่างนั้นยิ่งอยู่หลวงพ่ออยู่ในวัดเนี้ยเดินไปเดินมาในวัดนะหลวงพ่อไม่ต้องพกสังฆติหรอกแล้วมันมีที่เก็บอยู่ในวัดออกไปข้างนอกนะถ้ามีอานิสงส์กฐินอานิสงส์พรรษาอะไรนะไม่ต้องพกสังฆติไปก็ได้เมืองไทยร้อนจะตายไปไหนมาไหนก็ห่มซ้อนไปมันไม่เข้ากับภูมิประเทศนะมันเป็นการถือศีลบำเพ็ญพรตงมงายซะด้วยซ้ำไปสังฆติมันไว้เวลาหนาวๆเอามาห่มถ้าไม่หนาวก็ไว้หนุนหัวไว้แทนหมอนเนี่ยพระก็มีปัจจัย4นะมีแบบจำกัดเท่าที่จำเป็นจริงๆที่อยู่อาศัยก็มีถ้าไม่ใช่ฤดูเข้าพรรษาอยู่โคนไม้ก็ได้มีกุฏิก็อยู่กุฏิไม่มีกุฏิก็อยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้เมื่อก่อนหลวงพ่อไปภาวนายังเป็นโยมเลยนะเข้าไปวัดครูบาอาจารย์บางทียังขออนุญาตท่านจะให้อยู่กุฏิพระหลวงพ่อขอท่านขอไปอยู่ในป่าไปนอนกลางดินในป่าใต้ต้นไม้มันภาวนาสะดวกนะมันไม่มานอนสบายอกสบายใจตลอดเวลานี่เราไปนอนโคนต้นไม้ผูกกรดไว้อะไรเงี้ยใจมันจะตื่นตัวไม่รู้ตัวอะไรมันจะบุกเข้ามาเมื่อไหร่หรือผีมันจะมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยจิตมันจะตื่นตัวบางที่ผีมันก็ดุจริงๆนะเอาเรื่องเลยพอพูดถึงผีเราก็ตาโตขึ้นหน่อยนั่นที่อยู่อาศัยของพระก็มีกุฏิมีวิหารอะไรพวกนี้ไม่มีจริงๆอยู่ใต้ต้นไม้ยารักษาโรคก็มีนะที่พระเจ้าอนุญาตไว้มีน้ำผึ้งน้ำอ้อยอะไรเงี้ยเนยเป็นยารักษาโรคของคนโบราณนี่เราในช่วงที่ยากลำบากนะพยายามให้มีปัจจัยดำรงชีพอย่างน้อยแค่พออยู่ได้ก็ดีที่สุดแล้วล่ะช่วงของความยากลำบากนานๆก็ผ่านเข้ามาทีหนึ่งในชีวิตเรามันผ่านมาได้มันก็ผ่านไปได้โควิดไม่อยู่กับเราตลอดไปหรอกถ้าอยู่ก็อยู่แบบกระจอกกระจอกไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนนี้ทุกอย่างก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆช่วงนี้รักษาตัวไว้ให้รอดเท่านั้นนะนี่ทางร่างกายเราก็มีปัจจัย4นะทางจิตใจเราก็ต้องการปัจจัย4เหมือนกันสิ่งที่เป็นอาหารของจิตใจเราก็คือบุญทั้งหลายนั่นแหละจิตที่มันมีบุญมันจะมีความสุขบุญนำความสุขมาให้จิตใจจะมีความสุขเพราะฉะนั้นเราสร้างความดีอะไรได้เราก็ทำไปเถอะเท่าที่เรามีโอกาสการที่เราทำดีทำบุญมันเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจเราไม่ให้เหี่ยวแห้งตายไป
จิตใจแช่มชื่นเบิกบานจิตใจที่เป็นบุญนะมีความสุขนะก็บุญเป็นชื่อของความสุขเลยจิตใจมีแต่บาปก็คือจิตใจขาดอาหารนะจิตใจมีบุญทำบุญนะจิตใจเราก็ได้อาหารที่ดีมาหล่อเลี้ยงจิตใจหลวงปู่ดูลท่านสอนนะว่าบุญทั้งหลายมีโอกาสทำก็ทำนะโอกาสผ่านไปแล้วก็อยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องตะเกียกตะกายทำบุญจนกระทั่งร้อนใจถ้าทำบุญจนเดือดร้อนใจไม่ได้บุญหรอกนะมันทำไปด้วยความโลภด้วยความหลงหรือทำแล้วก็หวังโน้นหวังนี่นะใจไม่ได้อิ่มเอิบไม่เบิกบานทำบุญแล้วหวังว่าจะถูกหวยจะได้อย่างโน้นจะได้อย่างนี้บางทีเราก็ได้ยินเขาลือกันนะมีบางคนผู้หญิงนะบางคนถอดแหวนถวายบูชาพระธาตุอะไรนะตั้งความปรารถนาให้ได้คู่ครองที่ดีจิตเขาเป็นบุญจริงๆบุญก็ให้ผลให้ผลอันนี้ไม่ได้ให้ทำอย่างนี้ทุกคนนะถ้าทำแล้วหวังผลมันไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกใจที่เป็นบุญมันมีความสุขอยู่ในตัวเองแล้วนี่คือการให้อาหารกับจิตใจพระก็ทำนะพระก็ทำบุญเท่าที่ทำได้มีอาหารเหลือก็แบ่งปันให้คนอื่นให้สัตว์อื่นคนถวายปัจจัยมาไม่ค่อยได้ใช้ก็ช่วยเหลือสังคมอย่างหลวงพ่อก็ทำนะพระในวัดก็ช่วยกันทำเรื่อยๆแหละส่งไปที่มูลนิธิโน้นมูลนิธินี้โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้อะไรเงี้ยมีข้าวของส่วนเกินกว่าความจำเป็นก็ส่งไปช่วยเมื่ออาทิตย์ก่อนหลวงพ่อก็รวมเงินกับพระอาจารย์อากับคุณแม่นะซื้อน้ำส่งไปให้โรงพยาบาลสนามนะซื้อไป 8,400 ขวดนะพวกเราอนุโมทนาเวลาอนุโมทนาเราก็ได้บุญนะเป็นบุญเกิดจากการอนุโมทนาเนี่ยพอเราคิดถึงบุญใช่ไหมใจเราก็จะแช่มชื่นนี่คือการให้อาหารนะการให้อาหารกับใจนี่หลวงพ่อพูดนะหลวงพ่อทำบุญอย่างนี้นะให้พวกเราอนุโมทนานะอนุโมทนาใหม่นั้นก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะใน10 ประการบุญจากการอนุโมทนาใจเราก็สว่างสวัยแช่มชื่นมีความสุขเหมือนได้กินอาหารนะเพราะบุญเป็นอาหารของใจวัตถุก็เป็นอาหารของร่างกายร่างกายต้องการอะไรอาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มนะร่างกายต้องการเสื้อผ้าสิ่งที่เป็นเสื้อผ้าของจิตก็มีนะศีลเป็นเสื้อผ้าของจิตเสื้อผ้าเนี่ยเราใส่ไปเพื่อจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้าอย่างเสื้อผ้าเราใส่สวมเสื้อผ้าเนี่ยจะได้ไม่อุจจาระลามกไม่ต้องอับอายขายหน้านะบางคนหน้าด้านก็ไม่กลัวโป๊อะไรเสื้อผ้าของจิตคือศีลนี่เองถ้าศีลเราดีนะเราก็คล้ายเราแต่งตัวเรียบร้อยไปเข้าสังคมที่ไหนนั้นก็องอาจกล้าหาญคนไม่มีศีลเขาเรียกหน้าด้านนะนี่ถ้าพระไม่มีศีลเขาเรียกอารัชชีไม่รู้จักอายนี่ศีลเป็นเครื่องปิดกั้นสิ่งที่น่าอายก็คือเป็นเสื้อผ้าของจิตเราเอง
งั้นเราต้องรักษาศีลนะไม่งั้นเราก็เหมือนผีเปรตเดินล่อนจ้อนไปอายผีสางเทวดาฟ้าดินคนไม่มีศีลมีธรรมนะเหมือนคนแก้ผ้าโทงเดินไปกลางตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าพวกเราภาวนาแล้วเกิดได้ที่พระจักษุนะได้ตาทิพย์เราก็จะเห็นพวกผีพวกเปรตบางทีไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใช้นะอัตคัดขาดแคลนบางตัวไม่มีเลยบางตัวมีนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เราก็ไม่ต้องทำตัวเหลวไหลมีศีลไว้นี่จะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ให้จิตใจเรามันจิตใจเราไม่ต้องละอายใจเจอครูบาอาจารย์ก็ไม่ต้องละอายใจเพราะเรามีศีลอย่างพระก็มีศีลนี่ถ้าเป็นพระไม่ดีไม่รักษาศีลเรียกผู้ไม่มีความละอายผู้ไม่มีความละอายภาษาบาลีเรียกว่าอารัชชีอารัชชีคือผู้ไม่มีความละอายพวกเสียศีลนะเป็นอารัชชีร่างกายต้องการอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจิตก็ต้องการอาหารคือบุญต้องการเครื่องนุ่งห่มคือศีลต้องการที่อยู่อาศัยคือสมาธิเรามีบ้านอยู่จิตก็ต้องมีบ้านอยู่บ้านของจิตเราเรียกว่าวิหารธรรมเราต้องมีวิหารธรรมถ้าเราภาวนาเราไม่มีวิหารธรรมไม่มีเครื่องอยู่ของจิตมันก็คือคนไร้บ้านคนไม่มีบ้านอยู่มีความสุขไหมไม่มีความสุขหรอกอย่างนั้นก็ต้องมีที่อยู่ที่กินที่นอนสัตว์มันก็ยังต้องการมีรังทำรังเลี้ยงลูกมันอย่างเงี้ยหรืออยู่ตามต้นไม้ฝนตกนั้นก็หลบอยู่ใต้ใบไม้สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ใบไม้ร่วงลงไปก็ไปอยู่นะพวกงูพวกอะไรนะมีกอไผ่ก็เข้าไปอยู่ในกอไผ่เนี่ยสัตว์ก็ต้องการที่อยู่อาศัยคนก็อยากมีบ้านจิตก็ต้องมีบ้านเหมือนกันบ้านของจิตเนี่ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องเช่าแต่ต้องสร้างเอาเองเราก็เลือกเอาว่าเราจะอยู่บ้านแบบไหนเราจะอยู่กับลมหายใจดีไหมใช้ลมหายใจเป็นบ้านของจิตให้จิตมาอยู่ในลมหายใจก็ได้พักผ่อนนะสบายไม่มีอันตรายแผ่วผ่านอย่างเวลาอยู่บ้านเรารู้สึกปลอดภัยจิตที่มีสมาธิมีวิหารธรรมมันจะรู้สึกปลอดภัยนะไม่กลัวอะไรองอาจกล้าหาญงั้นเวลาเราภาวนานะเราก็หาบ้านให้จิตอยู่สักหลังหนึ่งจะอยู่กับพุทโธก็อยู่ไปอยู่กับลมหายใจก็อยู่ไปหรือจะอยู่กับพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้อันนี้มันควบกันได้อยู่กับการรู้อิริยาบถสี่ก็ได้ยืนก็รู้สึกเดินก็รู้สึกนั่งนอนรู้สึกอยู่กับการเคลื่อนไหวการหยุดนิ่งก็ได้นี่เรียกว่าสัมปชัญญะบัพพะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไม่ปล่อยให้จิตร่อนเร่ไปเขานะอย่างง้นอย่างนี้นะแต่จิตหนีไปที่อื่นเนี่ยจิตไม่มีบ้านอยู่แล้วจิตเป็นพวกเร่ร่อนโฮมเลสนะไม่มีบ้านอยู่งั้นเราจะภาวนาจะให้มีความสุขนะเราก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้มีบุญทำบุญไปจิตใจจะได้แช่มชื่นเบิกบานเหมือนได้อาหารมีศีลไว้จิตใจก็มีเครื่องนุ่งห่มมีสมาธิไว้จิตใจจะมีที่อยู่อาศัย
นี่สมาธิของบางท่านก็อยู่กับรูปฌานนะบางท่านก็อยู่กับรูปฌานอย่างเงี้ยบางท่านก็อยู่กับพระนิพพานนะอยู่กับพระนิพพานนะก็เข้าสมาบัตินะเข้าพระสมาบัติตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปก็ไปอยู่กับพระนิพพานได้ใช้นิพพานเป็นอารมณ์หรือเรายังไม่ถึงขั้นพวกนั้นนะเราก็อยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายพองเห็นร่างกายยุบอะไรนะหาที่อยู่อาศัยให้จิตมันอยู่นะสักอย่างหนึ่งอย่างมากก็2 อย่างเช่นหายใจกับพุทโธเนี่ย2 อย่างแต่ยาวหลายบ้านคนหลายบ้านมีภาระเยอะนะถ้าเรามีบ้านหลายหลังเราจะรู้สึกเลยเรามีภาระเยอะจริงๆเดี๋ยววันนี้ต้องไปดูบ้านนี้วันนี้ต้องไปดูบ้านนี้นะเข้าไปบ้านนี้ก็ไปปัดกวาดเช็ดถูนะเหนื่อยหมดเวลาพักนิดเดียวเปลี่ยนวันอีกแล้วต้องย้ายบ้านอีกแล้วไปกวาดบ้านอีกหลังหนึ่งอะไรเงี้ยมีบ้านหลายหลังไม่ได้มีความสุขมีภาระเยอะจิตนี่ก็เหมือนกันมีวิหารธรรมนะมีสักอย่าง2 อย่างนะอย่างเดียวมีบ้านเดียวก็ดีที่สุดนะนี่บางคนบ้านเดียวมันจิตมันยังไม่พอใจดิ้นไปดิ้นมาอยู่ให้มันมี2 บ้านนะแต่2 บ้านปลูกติดกันเลยนะอย่างหายใจเข้าพุทหายใจออกโทมันอยู่ด้วยกันเลยติดกันเห็นบ้านแบบรั้วชนกันนะงั้นจิตก็ต้องการที่อยู่ถ้าจิตไม่มีที่อยู่จิตก็จะเป็นคนร่อนเร่ร่อนเร่ไปยังไงร่อนเร่ไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเที่ยวไปในอารมณ์น้อยอารมณ์ใหญ่อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์ดีอารมณ์ชั่วอารมณ์หยาบอารมณ์ละเอียดอารมณ์ที่อยู่ภายในอารมณ์ที่อยู่ภายนอกเนี่ยจิตจะล่อนเร่เที่ยวไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีที่อยู่งั้นทำกรรมฐานนะหาที่อยู่ให้จิตสักอย่างหนึ่งพอจิตมันมีที่อยู่แล้วนะมันสบายมันมีที่พักผ่อนสบายแล้วนี่ร่างกายยังต้องการยารักษาโรคด้วยนะจิตก็ต้องการโรคของจิตก็คือกิเลสไม่ใช่เชื้อโรคโรคของร่างกายอาจจะเป็นความผิดปกติของเซลล์ในร่างกายเองเป็นพวกมะเร็งอะไรไม่ได้เป็นเชื้อโรคบางอย่างก็เป็นเชื้อโรคนะอย่างโควิดเนี่ยเป็นเชื้อโรคก็ต้องการยารักษาหรือยาป้องกันเชื้อโรคที่มาทำร้ายจิตใจเรานะให้สกปรกโรครุงรังให้เลวทรามจนกระทั่งไปเกิดในอบายได้เชื้อโรคก็คือตัวกิเลสสิ่งที่จะล้างกิเลสได้นะคือตัวปัญญานะศีลยังไม่ล้างกิเลสศีลนะมันคล้ายๆศัตรูมันเข้มแข็งมากนะเรายังสู้มันไม่ได้ต้องหลบหนีมันก่อนนะเข้าป้อมซ่อนตัวไม่ยอมไปเผชิญหน้าสมาธินั่นก็เป็นตัวสู้กิเลสเวลาจิตเรามีสมาธิเนี่ยจิตมันมีกำลังมากขึ้นนะมากกว่ารักษาศีลเมื่อมันจะเริ่มผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกับกิเลสเมื่อไหร่มีสมาธิขึ้นมานะกิเลสก็ถอยไปเมื่อไหร่สมาธิเสื่อมกิเลสก็กลับมายังไม่สามารถทำลายกิเลสได้ยารักษาโรคกิเลสไม่มีอะไรดีกว่าตัวปัญญาตัวปัญญาคือตัวเข้าใจความจริงนะมันจะล้างกิเลสได้เด็ดขาดในกิเลสก็มีหลายระดับปัญญามันก็มีหลายระดับปัญญาขั้นต้นปัญญาขั้นกลางปัญญาขั้นละเอียดอย่างพระพุทธเจ้าท่านสอนนะพระโสดาบันเนี่ย
มีศีลสมบูรณ์มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยเนี่ยมีปัญญาเล็กน้อยสมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยพระสกิทาคามีศีลสมบูรณ์มีสมาธิปานกลางมีปัญญาเล็กน้อยพระอนาคามีศีลสมบูรณ์มีสมาธิสมบูรณ์มีปัญญาปานกลางพระอรหันต์เนี่ยมีศีลสมบูรณ์มีสมาธิสมบูรณ์มีปัญญาสมบูรณ์ตัวมีปัญญาสมบูรณ์เนี่ยที่ล้างกิเลสได้หมดจดแล้วนี่ปุถุชนมันยิ่งน้อยกว่านั้นอีกศีลก็ไม่สมบูรณ์แล้วนั่นตั้งใจรักษาศีลให้สมบูรณ์ไว้นะตั้งใจเอาไว้สร้างความดีทั้งหลายมีโอกาสทำก็ทำรักษาศีลให้ดีนะแล้วก็ฝึกสมาธินะเป็นเครื่องต่อสู้กิเลสในระดับหนึ่งกิเลสขั้นกลางๆใจมีสมาธิก็ไปสู้กับกิเลสพวกนิวรณ์ได้นิวรณ์เป็นกิเลสเครื่องกั้นคุณงามความดีส่วนตัวปัญญานั้นเอาไว้สู้กิเลสในชั้นละเอียดคือความโง่ของเราพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยของพระโสดาบันเนี่ยก็คือการเห็นความจริงแล้วว่าตัวเราไม่มีร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเราความจำได้หมายรู้ไม่ใช่ตัวเราความปรุงดีปรุงชั่วไม่ใช่ตัวเราจิตใจที่หมุนเวียนไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ตัวเราแล้วสุดท้ายกระทั่งตัวจิตผู้รู้ก็ไม่ใช่ตัวเราจิตผู้รู้เนี่ยเป็นจิตที่เป็นกุศลอย่างยิ่งนะพัฒนาขึ้นมาสูงสุดแล้วในการปฏิบัติจะมีจิตผู้รู้ขึ้นมามันจะเดินปัญญาได้อย่างแท้จริงถ้ายังไม่มีจิตผู้รู้ยังเดินปัญญาไม่ได้จริงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยผ่านทางสมาธิมานะฝึกไปจนกระทั่งจิตของเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาพอจิตเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเราก็มาเจริญปัญญาดูลงในร่างกายนะก็จะเห็นร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรามันแค่ของถูกรู้ถูกดูนะเนี่ยเฝ้ารู้ลงไปในแต่ละขันแต่ละขันจนกระทั่งในที่สุดนะมันเห็นกระทั่งจิตก็ไม่ใช่ตัวเราตัวเราไม่มีตัวนี้เป็นปัญญาเบื้องต้นนะเป็นปัญญาเบื้องต้นคือเห็นความจริงแล้วว่าตัวเราไม่มีล้างสังโยชน์กิเลสที่ผูกมัดเราไว้ในภพทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดนะล้างสังโยชน์ได้3ตัวนั่นคือสักยทิฏฐิความเห็นผิดว่ามีตัวตนวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยถ้าเราภาวนาจนเราล้างความเป็นตัวตนได้เราจะหมดสงสัยในพระรัตนตรัยเลยพระพุทธเจ้าเป็นคนสอนเรามาอย่างนี้นะให้เราเจริญสติเจริญปัญญาอย่างนี้นะเราทำได้นะพระพุทธเจ้ามีจริงธรรมะที่ท่านสอนเนี่ยพาเราพ้นทุกข์ได้จริงๆนะเนี่ยพระสงฆ์มีจริงคราวนี้เชื่อเลยพระสงฆ์มีจริงไม่ต้องเชื่องมงายเพราะอะไรเพราะจิตเราเนี่ยกลายเป็นพระสงฆ์ไปแล้วนะงั้นเวลาได้โสดาบันเนี่ยเราจะรู้เลยพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงนะเรียกเราไม่มีความสงสัยในพระรัตนตรัยกิเลสอีกตัวหนึ่งนะที่พระโสดาบันด้านละนั้นคือศีลพัตตปรามาสการถือศีลบำเพ็ญพรตอย่างงมงายอะไรที่เรียกว่าการถือศีลบำเพ็ญพรตอย่างงมงายก็คือการถือศีลหรือมีข้อปฏิบัติต่างๆนะที่ไม่เป็นไปเพื่อการเจริญกุศลเพื่อการละอกุศลเรียกว่างมงายหมดเลยนะไม่อยู่ในองค์มรรคนะไม่เดินอยู่ในร่องรอยของอริยมรรคไม่เป็นไปตามแนวทางของโพชฌงค์อะไรพวกนี้เป็นศีลพัตตปรามาสเป็นความโง่งมงายนะ
อย่างเราถ้าเราคิดว่าก่อนเราจะนั่งสมาธิเราต้องไหว้พระสวดมนต์ก่อน ถามว่าดีไหมดีถ้าเรารู้ว่าไหว้พระสวดมนต์มันเหมือนการไหว้ครูนะก่อนจะชกมวยไหว้ครูซะหน่อยแล้วการไหว้พระสวดมนต์จะทำให้จิตเราเนี่ยลดความฟุ้งซ่านลงแล้วมันนั่งสมาธิสงบง่ายเนี่ยไหว้พระสวดมนต์อย่างรู้เหตุรู้ผลอย่างนี้ไม่ใช่ศีลพัตตปรามาสแต่ถ้านั่งไหว้พระสวดมนต์นะบทนั้นบทนี้นะอาราธนากรรมฐานนั้นกรรมฐานนี้สวดแล้วหวังว่าจะดีนี่คือศีลพัตตปรามาสมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเลยแต่ว่าทำไปด้วยโลภะอยากจะดีเมื่อในสิ่งเดียวกันนะในการกระทำอย่างเดียวกันนะสำหรับคนคนหนึ่งนะเป็นศีลพัตตปรามาสอีกคนหนึ่งอาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ทำโดยรู้เหตุรู้ผลนะทำโดยเห็นประโยชน์ว่ามีประโยชน์เกื้อกูลต่อการพัฒนาจิตใจหรือบางคนก็คิดนะต้องกินอันนั้นถึงจะดีต้องกินอันนี้ถึงจะดีหรือคิดว่ากินมื้อเดียวดีที่สุดใครกิน2 มื้อไม่ดีนะกูกินมื้อเดียวกูเท่อะไรเงี้ยนะอันนี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลนะเป็นไปเพื่อพอกพูนกิเลสอย่างนี้ไม่ดีนะอีกท่านหนึ่งก็ฉันมื้อเดียวเหมือนกันนะหรือฉัน2 มื้อก็ตามแต่ท่านรู้วัตถุประสงค์กินอาหารเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์นี้ให้มันอยู่ได้จะได้มีเรี่ยวมีแรงภาวนานะแต่ถ้าคิดว่าอดอาหารบางคนอดอาหารมาคิดว่าการอดอาหารนี่แหละคือการเจริญมรรคหรืออดนอนคือการเจริญมรรคถ้าทำไปโดยคิดว่าอดอาหารแล้วอดนอนเนี่ยเป็นข้อดีนะถูกต้องทำให้เราจะเกิดมรรคผลอะไรเนี่ยอันนั้นยังงมงายอยู่นะแต่ถ้าบางท่านสำรวจตัวเองนะท่านอดอาหารบางวันอดอาหารหรือบางวันอดนอนเนี่ยสติของท่านดีท่านอดนอนผ่อนอาหารเนี่ยเพื่อพัฒนาสติของท่านอันนี้ไม่ใช่ศีลพัตตปรามาสงั้นในสิ่งเดียวกันนะถ้าทำด้วยวัตถุประสงค์ที่ต่างกันนะมันก็มีคุณค่าที่แตกต่างกันนะเนี่ยพอเป็นพระโสดาบันมันก็จะไม่งมงายละนะก็พ้นจากความงมงายได้รู้ว่าเส้นทางจริงๆนะที่จะไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นก็คือเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเรื่องของอริยมรรคมีองค์8เนี่ยปัญญาขั้นต้นนะเป็นพระโสดาบันนะก็จะล้างกิเลส3 ตัวนี้ได้ปัญญาขั้นกลางนะปัญญาขั้นกลางเนี่ยตอนขั้นต้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าขันธ์5ไม่ใช่ตัวเราปัญญาขั้นกลางมันจะเห็นว่าตัวรูปตัวกายเนี่ยนอกจากมันไม่ใช่ตัวเราแล้วมันยังเป็นตัวทุกข์ร่างกายไม่ใช่ของดีไม่ใช่ของวิเศษแต่มันคือตัวทุกข์ล้วนๆเลยนะถ้าเราสติปัญญายังไม่พอยังไม่ได้ปัญญาขั้นกลางเราก็รู้สึกร่างกายเนี้ยสุขบ้างทุกข์บ้างแต่พอเราภาวนาได้ธรรมะขั้นที่3นะมีปัญญาขั้นกลางเราจะเห็นว่าร่างกายนี้ไม่มีหรอกทุกข์บ้างสุขบ้างมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นเองเนี่ยจิตมันก็หมดความยึดถือในกายเพราะมันเห็นทุกข์เห็นทุกข์แล้วเรื่องอะไรมันจะไปหยิบมาไว้ใช่ไหมของมันเป็นทุกข์ไม่ใช่ของดีของวิเศษจิตมันก็ปล่อยวางกายได้เพราะฉะนั้นในภูมิจิตภูมิธรรมระดับที่3นะท่านไม่ยึดถือกายไม่ยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายก็ทั้งตายังไม่ยึดถือท่านก็ไม่ยึดถือรูปนะท่านก็ไม่ยินดียินร้ายในรูปละกามและปฏิฆะในรูปกระทั่งหูยังไม่ยึดถือนะท่านก็ไม่ยึดถือเสียงเมื่อไม่ยึดถือเสียงท่านก็ไม่ยินดียินร้ายไม่มีกามไม่มีปฏิฆะในเสียงนะในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะทั้งหลายในสิ่งสัมผัสทางกายทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าท่านไม่ยึดร่างกายนะท่านจะมายึดถือสิ่งที่มาสัมผัสร่างกายอะไรนักหนานะแล้วก็ไม่ยินดีไม่ยินร้าย
เพราะฉะนั้นพระอนาคามีเนี่ยนะท่านมีปัญญาขั้นกลางเห็นความจริงว่ากายนี้คือตัวทุกข์ไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้างแต่มันคือตัวทุกข์มากกับทุกข์น้อยสลับกันไปจิตก็หมดความยินดียินร้ายในกายนะก็หมดความยินดียินร้ายในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะก็คือการละกามซึ่งเป็นตัวยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะละปฏิฆะนะคือความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในกามราคะกับปฏิฆะก็ขาดนะละสังโยชน์ระดับกลางได้ละที่เหลือก็เป็นงานทางใจล้วนๆสังโยชน์ที่เหลือเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรข้างนอกเท่าไหร่ละมันจะตะลุมบอลลงมาที่จิตดวงเดียวนี่แหละปัญญาขั้นสุดท้ายนะที่ปัญญาขั้นสูงนะท่านจะเห็นความจริงว่าจิตนี้คือตัวทุกข์นะมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยแต่มันคือตัวทุกข์นะขั้นกลางเนี่ยท่านเห็นว่ากายนี่คือตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยขั้นสูงเนี่ยมันมีปัญญาเห็นนะจิตนี่นะคือตัวทุกข์บางทีก็ทุกข์มากบางทีก็ทุกข์น้อยนะหาสาระแก่นสารไม่ได้จิตก็ปล่อยวางจิตเมื่อจิตปล่อยวางจิตได้นะขันธ์ห้าที่เหลือมันเป็นผลผลิตของจิตอาศัยจิตดวงเดียวนี้แหละสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาทั้งหมดพอปล่อยวางจิตดวงเดียวเนี่ยขันธ์ห้าซึ่งเป็นผลผลิตของจิตก็ถูกปล่อยวางไปหมดโลกทั้งโลกที่เราเข้าไปสัมผัสเนี่ยเราก็อาศัยขันธ์ห้าไปสัมผัสขันธ์ห้าเราก็วางแล้วโลกทั้งโลกมันก็วางไปด้วยเพราะฉะนั้นวางจิตดวงเดียวเนี่ยนะก็จะวางขันธ์ห้าทั้งหมดวางโลกทั้งหมดได้นี่คือปัญญาอย่างยิ่งนะปัญญาขั้นสูงมันจะล้างกิเลสซึ่งเป็นศัตรูนะเป็นเชื้อโรคของจิตใจยิ่งเราภาวนาได้มากเท่าไหร่มีปัญญานะสูงขึ้นสูงขึ้นปัญญาขั้นต้นเป็นพระโสดาบันปัญญาขั้นกลางเนี่ยเป็นภูมิของพระอนาคามีขั้นต้นเนี่ยโสดาสกทาคาขั้นกลางคือพระอนาคาขั้นสูงคือพระอรหันต์เป็นงานต่อสู้กิเลสทั้งสิ้นเลยเอาชนะกิเลสได้จิตใจก็ไม่มีเชื้อโรคอีกแล้วก็ปลอดเชื้อคราวนี้ปลอดเชื้อแล้วสบายไม่ต้องรบราฆ่าฟันกับกิเลสไม่ต้องรบราฆ่าฟันกับโลกอีกต่อไปที่เรากัดกันแทบเป็นแทบตายอยู่ในโลกทุกวันนี้ก็เพราะกิเลสนั่นแหละบางคนอยากใหญ่อยากโตอยากมีอำนาจอะไรเงี้ยใครจะเป็นใครจะตายช่างมันหลอกให้ประชาชนตายก็ได้เพื่อเป็นช่องทางจะได้ขึ้นไปสู่อำนาจอะไรเงี้ยนี่กิเลสทั้งนั้นเลยนะมันน่าสงสารนะเห็นคนพวกนี้แล้วมันน่าสงสารจริงๆเลยแล้วถ้าพวกนี้มันมีตามีหูนะมีทิพโสตทิพจักษุอะไรเนี่ยมันจะไม่ทำชั่วอย่างนี้เลยเนี่ยหลวงพ่อยังยกย่องหลวงพ่อฤาษีลิงดำอยู่เรื่องหนึ่งนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยสอนให้คนเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรเนี่ยพอคนเห็นนรกเห็นสวรรค์มันมีจริงๆนะมันไม่กล้าทำชั่วแล้วมันอยากทำดีนะมันเป็นแรงขับให้หยุดทำชั่วเป็นแรงขับให้ทำความดีนะอย่างถ้าเราภาวนาเราเห็นผีมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมันก็มีนะสัตว์นรกก็มีเทวดาก็มีพรหมก็มีนะพอมันเห็นแล้วเราก็รู้เลยเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะมันแยกตามระดับความหยาบความละเอียดของจิตเท่านั้นเองแหละจิตถ้ามันมีกิเลสมากนะมันก็ไปสร้างภพสร้างภูมิสร้างขันธ์ห้าในอบายขึ้นมาจิตที่มันมีกิเลสน้อยนะมันก็มาสร้างขันธ์ห้าอยู่ในสุคติเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมนี่เราภาวนานะเราจะรู้ว่าโอ้ศัตรูร้ายของเราจริงๆคือกิเลสบางคนก็เห็นแต่ความสุขชั่วคราวไม่มีสติปัญญานะมีมาขโมยตกปลาในวัดเนี่ยพระก็พยายามห้ามนะห้ามมันก็หลบไปประเดี๋ยวพอเผลอมันก็มาตกอีกมาจับอีกนะตกทุกวันนะที่เราห้ามนะหลวงพ่อไม่ได้หวงปลานะ
เราไม่อยากให้มันต้องลำบากนะสุดท้ายมันจะมาเป็นเปรตอยู่นั่นแหละมาเป็นเปรตแล้วก็มาขอส่วนบุญอยู่ตามวัดอะไรเงี้ยพวกนี้มันไม่รู้ว่าสังสารวัฏมันน่ากลัวแค่ไหนมันก็เห็นแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าสั้นๆยังอาจจะมีนะอาจจะมีบางคนอาจจะรับจ้างแกล้งตายกลางถนนอะไรเงี้ยสร้างข่าวให้วุ่นวายนะแกล้งตายอยู่ประเดี๋ยวนึงถ่ายรูปเสร็จไปลงเฟซบุ๊กแล้วก็ลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปตายที่อื่นต่ออะไรเงี้ยอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้รับจ้างไปเรื่อยๆนะเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกพวกนี้เห็นแก่ประโยชน์เฉพาะหน้าเพราะไม่รู้ว่าชีวิตไม่ได้จบสิ้นเมื่อตายถ้าคิดว่าชีวิตนี้จบสิ้นเมื่อตายมันทำอะไรก็ได้เพื่อจะได้มีชีวิตในขณะนี้ให้มีความสุขนะคิดว่ารวยๆแล้วมีความสุขดังๆแล้วมีความสุขความสุขของคนโง่คนรวยนั้นก็กลุ้มใจนะเงินทองจะเก็บไว้ที่ไหนฝากธนาคารดีไหมธนาคารจะล้มไหมหรือเอาไปเล่นหุ้นจะเจ๊งไหมเครียดไปหมดนะรวยมากก็กลุ้มมากนะมีบริวารมากนะบางคนมีแมวเป็นบริวารหลายตัวใช่ไหมเป็นภาระต้องหาข้าวให้มันกินวุ่นวายแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะเลี้ยงด้วยความเมตตาสัตว์ก็ดีอนุโมทนาแต่บางคนนะชีวิตวุ่นวายไปทุกอย่างเลยทำอะไรมีรถยนต์หลายคันนะคิดว่าดีนะก็เป็นภาระเยอะนะคือมันให้ค่ากับสิ่งซึ่งไม่มีค่าจริงๆสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเรานะคือปัจจัยสี่ทางร่างกายนะปัจจัยสี่ทางจิตใจที่หลวงพ่อว่านะสิ่งที่จะเป็นปัจจัยสี่ของจิตใจก็คือมีทำทานทำบุญไปนะมีศีลมีสมาธิมีปัญญานั่นแหละเป็นปัจจัยที่ให้จิตใจของเราสดชื่นแข็งแรงเหมือนปัจจัยสี่ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นแข็งแรงนี่เราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปนะเจริญสติเจริญปัญญารักษาศีลเจริญสติเจริญปัญญาไปชีวิตก็จะดีขึ้นดีขึ้นร่างกายเนี่ยตายแล้วก็ตายเลยแต่จิตนี้ตายแล้วเกิดต่อเพราะฉะนั้นให้ความสำคัญแก่การพัฒนาจิตใจให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ระหว่างให้ร่างกายอยู่รอดกับให้จิตใจอยู่รอดนะเอาจิตใจอยู่รอดไปรอดจากกิเลสได้นะมีความสุขที่สุดเลยมีชีวิตอยู่ทางโลกรอดไปวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ก็เพื่อรอความทุกข์อันใหม่ที่จะมาถึงแต่จิตใจที่มันอยู่รอดไปแล้วนะมันมีความสุขมันมีความอิ่มมันมีความเต็มอยู่ในตัวเองไม่หิวไม่กระหายความหิวความกระหายของจิตก็คือตัวตัณหามันไม่โง่สักอย่างเดียวนะมันก็ไม่หิวก็เพราะโง่วันนี้สมควรแก่เวลาต่อไปส่งกันบ้านหมายเลข 1หนูสวดมนต์และทำสมาธิในรูปแบบวันละอย่างน้อย30นาทีใช้พุทโธดูการเคลื่อนไหวที่หน้าอกดูเวทนาทางกายเวลาฟุ้งซ่านจิตก็จะสลับไปดูจิตที่หลงไปคิดระหว่างวันรู้สึกตัวอยู่เนืองๆดูร่างกายที่เคลื่อนไหวบ้างดูโทสะบ้างแต่บางทีก็หลงเพลินไปกับรสอร่อยและบางครั้งก็อยู่กับการทำงานยาวเห็นว่าการปฏิบัติเป็นอนัตตา บางช่วงรู้สึกว่าทำได้ดีมีสติอัตโนมัติเคยเห็นว่าจิตเป็นตัวปรุงทุกข์บางช่วงก็ฟุ้งซ่านมากจิตส่งออกนอกกำลังสมาธิไม่พอขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะภาวนาดีแล้วนะก็ค่อยๆพัฒนาต่อไปอย่าไปทำจิตให้นิ่งๆเหมือนตอนนี้ตรงนี้เราแต่งขึ้นมา
แล้วแต่งจิตให้มันนิ่งๆนะถ้าแต่งไว้อย่างนี้ไม่เกิดปัญญาหรอกให้มันเป็นธรรมชาติธรรมดาจิตก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงร่างกายก็เคลื่อนไหวจิตก็เคลื่อนไหวแต่มีธรรมชาติอันหนึ่งคอยรู้สึกอยู่แต่เราไม่รักษาไอ้ตัวรู้นะให้มันเป็นธรรมดาถ้าจงใจมากไปมันอึดอัดใจมันจะอึดอัดถ้าขยันภาวนานะดีแล้วละชีวิตก็จะดีมีความสุขมากขึ้นนะดีขันธ์มันก็แยกแล้วแยกขันธ์เป็นแล้วก็ดูแต่ละขันธ์มันแสดงไตรลักษณ์ของมันไปแต่ละขันธ์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราดูไปเรื่อยๆนะดูไปสักช่วงหนึ่งจิตฟุ้งซ่านก็กลับมาทำความสงบพอสงบพอสมควรแล้วก็ออกไปดูขันธ์มันทำงานต่ออย่าสงบยาวนานเป็นวันๆเสียเวลาสงบพอให้ตั้งหลักได้ไม่ตะลุมบอลกับอารมณ์ถ้าสมาธิแล้วไม่พอจิตเราจะกระโดดเข้าไปตะลุมบอลอยู่กับอารมณ์ถ้าสมาธิเราพอจิตจะถอนตัวออกมาเป็นคนดูโดยไม่เจตนาแต่ถ้าเจตนาดึงตัวรู้ไว้นะไม่ถูกเบอร์ 2หมายเลข 2ฝึกปฏิบัติตามแนวทางหลวงพ่อผ่านทาง YouTube ทำในรูปแบบโดยการนั่งภาวนาหายใจเข้าพุทออกโทรู้สึกร่างกายที่หายใจพอไหลไปคิดก็คอยตามรู้ว่าจิตไหลไปคิดแล้วกลับมาบริกรรมพุทโธต่อและแบ่งเวลาฟัง YouTube หลวงพ่อส่วนเวลาที่ไม่ได้ทำในรูปแบบหรือระหว่างทำงานระหว่างวันก็จะพยายามรู้สึกตัวดูร่างกายที่มันทำงานเคลื่อนไหวถ้ารู้สึกอะไรทางใจขึ้นมาก็พอจะเห็นได้บ้างขอสอบถามหลวงพ่อว่าที่ผมปฏิบัติอยู่นี้พอจะใช้ได้ไหมครับก็พอจะใช้ได้นะแต่เราต้องพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างขนาดนี้เราประคองจิตให้นิ่งๆนะแล้วโมหะมันแทรกความรับรู้ของเราเนี่ยไม่เด่นชัดไม่คมโมหะมันแทรกจิตนะจิตก็จะมัวนะลองขยับสิลองขยับยกมือขึ้นมา2 มือขยับเล่นๆนะทำใจให้เบิกบานแล้วขยับนะตรงนี้ดีกว่าตะกี้นะนึกออกไหมจิตตะกี้โมหะมันครอบอยู่ถ้าโมหะครอบอยู่แล้วเราภาวนาไปเรื่อยๆเราจะไม่ได้อะไรนะมันเป็นสมาธิที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าโมหะสมาธินั่งแล้วก็จะสงบเฉยๆอยู่งั้นนะไม่ดีงั้นให้ใจมันตื่นตัวขึ้นมาอย่าให้มันซึมลงไปใจต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างถ้านั่งแล้วซึมยังไม่ตื่นนะไม่ตื่นมันกลายเป็นผู้หลับผู้ฝันไปหายใจแรงๆหน่อยหายใจแรงๆสัก2 ทีเนี่ยตรงเนี้ยจิตตรงเนี้ยถึงจะใช้ได้นะจำได้ยังนะไม่ใช่อย่างนี้ไม่เอานะเดี๋ยวจะเคยตัวเนี้ยมันชินนะที่จะกลับเข้าไปตรงที่ซึมอย่าให้มันซึมเบอร์ 3หมายเลข 3หลวงพ่อให้ผมตามรู้สิ่งที่มากระทบกับใจความคิดเจ้าความเห็นและยึดติดในความคิดของตัวเองมากเกินไปปัจจุบันผมตามรู้ตามดูสิ่งมากระทบใจทันบ้างไม่ทันบ้างรักษาศีล 5ทุกวันสวดมนต์เช้าเย็นและทำในรูปแบบโดยใช้อานาปานสติทำบุญทำทานตามกำลังจิตใจอ่อนโยนและนอบน้อมต่อธรรมะมากขึ้นมีหิริโอตัปปะเด่นชัดขึ้นเห็นกิเลสคือตัวอยากทิฏฐิอัตตาที่เคยยึดติดลดลงบ้างแต่ยังไม่หมดพยายามใช้โยนิโสมนสิการและความอดทนขอหลวงพ่อแนะนำเพิ่มเติมด้วยครับที่ทำนะอยู่ถูกแล้วนะจิตเราพัฒนาขึ้นแล้วระวังอันเดียวอย่าอยากดีอย่าอยากให้มันสำเร็จเร็วๆนะตัวอยากเนี่ยมันจะทำให้ใจเราดิ้นอย่าดิ้นแสวงหาทางหลุดพ้นอะไรเงี้ยให้เรารู้ทันใจมันยัง
ดิ้นรนที่จะปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความก้าวหน้าให้รู้ทันตัวนี้ไปเลยนะในที่สุดใจเราจะเป็นกลางปฏิบัติด้วยความเป็นกลางมีหน้าที่ปฏิบัติตลอดเวลาเท่าที่ทำได้ก็ปฏิบัติไปแต่ไม่ได้ปฏิบัติแล้วหวังผลว่าจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้ถ้าทำได้อย่างนี้มันจะพัฒนาเร็วนะอนุโมทนานะสิ่งที่ตั้งใจทำดีมากๆเลยคนต่อไปหมายเลข 4มีกิเลสอยู่3 ตัวที่มักจะสู้ไม่ไหวอย่างแรกคือผมกลัวความตายมากมาตั้งแต่เด็กเคยกลัวจนนอนไม่ดีเป็นเดือนเพราะคิดว่าถ้าหลับแล้วอาจไม่ตื่นอีกกระทั่งคิดจะไปหาจิตแพทย์เพราะไม่รู้ว่าตายแล้วจะสูญไหมหรือจะเกิดอะไรขึ้นบุญก็ทำเนืองๆศีลก็พยายามรักษาไม่ให้ขาดภาวนาต่อเนื่องก็แล้วแต่มันก็ยังไม่อุ่นใจจริงๆสักทีอย่างที่2คือความเบื่อโลกถ้าเป็นแบบนั้นมักจะเข้าสมาธิไม่ได้และถึงจะรู้ทันก็ไม่ดับสุดท้ายคือความเครียดอยากได้วิธีสู้กับมันครับรากเหง้าของทั้ง3ปัญหานะมันมีอันเดียวคือการรักตัวเองพอเรามีความรักตัวเองใช่ไหมเรากลัวมันตายกลัวจะสูญเสียมันไปนะแล้วตัวอื่นๆมันก็มาจากตรงนี้ทั้งหมดแหละนะความกังวลความอะไรเนี่ยมันก็เกิดจากตัวรักตัวเองทั้งหมดเลยนะงั้นยาที่ตรงที่สุดเลยนะก็คือดูลงมาไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวเราจริงไหมนะร่างกายนี้เป็นตัวเราจริงไหมดูให้ดีร่างกายเป็นวัตถุเรายืมธาตุของพ่อของแม่มานิดหน่อยเราก็อาศัยอาหารอาศัยน้ำอาศัยอากาศของโลกนะมีธาตุหมุนเวียนอยู่งั้นร่างกายจริงๆก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นสิ่งที่เรายืมโลกมาใช้ชั่วคราวเนี่ยตัดตรงเข้าไปดูตรงนี้เนืองๆนะถ้าทำตรงนี้ได้นะไอ้ตัวอื่นเราจะแก้ได้เองแหละมันมาจากความกลัวตายกลัวตายก็เกิดจากการที่มันรักตัวตนนี้แต่ถ้ามันเห็นว่านี่มันไม่ใช่ตัวตนของเราหรอกเป็นของโลกเรายืมโลกมาใช้ถ้าใจมันลดความรักในตัวตนแล้วก็ใจมันจะไม่ทุรนทุรายไม่กลัวไม่กังวลนะให้แก้ปัญหาเข้าตรงจุดนี้เลยแต่ถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์ก็ทำไปนะเพื่อเพิ่มกำลังของสมาธินะความดีมีโอกาสทำก็ทำนะโอกาสไม่มีก็แล้วไปนะอย่างการทำบุญทำทานอย่างอื่นนะไม่มีโอกาสก็แล้วไปบุญสูงสุดมันก็บุญจากการภาวนานี่แหละงั้นการภาวนาที่ดีก็เป็นการภาวนาที่ประกอบด้วยปัญญาก็ดูลงมาในร่างกายนี้แหละที่เรารักที่เราหวงแหนนี้เป็นแค่วัตถุเป็นแค่ธาตุที่ไหลเวียนนะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราค่อยๆสอนมันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจิตก็จะผ่านตัวนี้ได้คนต่อไปหมายเลข 5ปฏิบัติรูปแบบด้วยวิธีอานาปานสติร่วมกับพุทโธดูจิตดูกายดูสุขทุกข์ดูสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นดูหลงไปคิดแล้วรู้ว่าหลงความพยายามไปบังคับจิตในการปฏิบัติลดลงเข้าใจว่าจิตยังไม่เป็นกลางขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะการปฏิบัติต่อไปด้วยค่ะเห็นก็ดีแล้วนะที่ภาวนาอยู่ก็ดีแล้วละมันจะค่อยๆรู้ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นนะค่อยเป็นค่อยไปภาวนาสม่ำเสมอทุกวันนะแต่ความรู้ถูกความเข้าใจถูกนะมันค่อยๆพัฒนาขึ้นพอเรามีความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็คือมีปัญญาเราก็จะชนะกิเลสเป็นลำดับไปที่ทำอยู่ดีแล้วนะอดทนปฏิบัติสม่ำเสมอไปนะเวลาจิตมันหลงไปนะส่วนใหญ่หลงไปคิดให้เรารู้ทันว่าจิตมันหลงไปถ้ากลับมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธของเราแล้วจิตหลงอีกก็รู้แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจกับพุทโธแต่ต้องรู้อย่างหนึ่งนะจิตที่หลง
กับจิตที่มาอยู่กับลมหายใจและพุทโธเนี่ยเป็นคนละดวงกันนะงั้นเราเวลาจิตหลงไปเนี่ยเราไม่ต้องไปดึงคืนมาอยู่ที่ลมหายใจไอ้จิตที่หลงแล้วก็แล้วไปทิ้งมันไปเลยนะกลับมาเกิดจิตดวงใหม่อยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธต่อไปเราก็จะเห็นนะจิตมันก็เกิดดับเดี๋ยวก็เป็นจิตรู้เดี๋ยวก็เป็นจิตหลงนะจิตก็ค่อยๆพัฒนาไปดีแล้วล่ะที่ฝึกนะอนุโมทนาเอาคนต่อไปหมายเลข 6เวลานั่งภาวนาจะเหมือนมีเสียงกระซิบข้างหูว่าพอเถอะพรุ่งนี้ค่อยนั่งก็ได้ยังมีเวลา ขอคำแนะนำจากหลวงพ่อด้วยค่ะมารมันกระซิบนะมารมันชวนให้นอนชวนให้ไปเที่ยวไปเล่นไม่อยากให้ภาวนาอย่าไปเชื่อมันถ้ามันกระซิบว่าพอเถอะนะเราก็บอกมันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพอวันนี้เอาก่อนนะเผื่อพรุ่งนี้เราไม่มีลองคิดว่าชีวิตเรานะอาจจะมีวันนี้วันเดียวนะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอีกแล้วเพราะงั้นการภาวนาเนี่ยจะผลัดเวลาไม่ได้วันนี้พอแล้วพรุ่งนี้ค่อยทำนะถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มีขาดทุนตายเลยเนี่ยทีหลังมารมันมาบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยทำนะวันนี้พอเหอะบอกมันไปว่าไม่เชื่อหรอกเกิดไม่มีพรุ่งนี้มาแล้วขาดทุนเลยไม่อย่าไปเชื่อนะกิเลสมันหลอกเราต้องพยายามคิดว่าเรามีชีวิตอยู่วันนี้วันสุดท้ายแล้วถ้าคิดอย่างนี้ได้นะการภาวนานะจะเข้มแข็งมากเลยถ้าเราแต่ละคนคิดว่าวันนี้คือวันสุดท้ายนะไม่ขี้เกียจหรอกนะอย่ารีบภาวนาตั้งใจไว้ใหม่นะอย่าไปเชื่อมันเนี่ยจิตอย่างนี้ถึงจะดีนะจิตอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ถึงจะดีนะเอาคนต่อไปหมายเลข 7ปฏิบัติตามซีดีมาหลายปีแล้วเครื่องอยู่ใช้พุทโธดูลมหายใจและยืนเดินนั่งนอนส่วนรูปแบบทำแล้วรู้สึกเครียดจึงใช้ฟังซีดีหลวงพ่อแทนเช้าเย็นเพราะทำงานอยู่ในบ้านขอหลวงพ่อให้การบ้านที่เหมาะกับจริตของโยมด้วยค่ะถ้าเราทำงานบ้านนะเราก็เห็นร่างกายทำงานบ้านไปเรื่อยๆดูกายเอาไว้ร่างกายขยับขยื่นเลยนะรู้สึกไปเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงว่าจะดีไม่ดีหรอกแค่ร่างกายขยับเนี้ยนะรู้สึกเอาอันเดียวเลยแล้วเอากายนี่แหละเป็นวิหารธรรมเนี่ยเรียกว่าจิตเราจะมีบ้านอยู่แล้วคือเอากายเป็นวิหารธรรมนะขยับกระเยื่อนรู้สึกไปเรื่อยพวกที่ทำงานบ้านนี่พวกมีบุญนะเพราะว่ามันดูได้ทั้งวันเลยพวกที่ทำงานที่ต้องใช้สมองคิดนะเจริญสติเจริญปัญญาไม่ได้จริงอะนะระหว่างคิดเนี่ยทำงานไม่ได้เจริญปัญญาไม่ได้แต่ถ้าเราทำงานทางกายเนี่ยเจริญสติเจริญปัญญาได้ตลอดเลยนะนี่เราก็เห็นร่างกายขยับของโยมเห็นร่างกายแล้วจิตสว่างไสวนะจิตมันตื่นดูกายไว้ไม่ต้องห่วงจิตหรอกจิตเดี๋ยวก็เห็นเองแหละคนสุดท้ายหมายเลข 8ทำในรูปแบบทุกวันวันละ30นาทีช่วงหลังมานี้รู้สึกว่ามีโทสะแรงและบ่อยมีอะไรกระทบใจเล็กน้อยโทสะก็เกิดได้ง่ายๆเมื่อโทสะเกิดก็พยายามมีสติตามรู้ก็รู้ได้ทันบ้างรู้ไม่ทันบ้างครั้งไหนรู้ทันก็จะไปเห็นใจที่รู้นั้นไม่เป็นกลางอีกไม่ชอบสภาวะที่เกิดและปัญหาคือใจก็ยังวางไม่ได้ใจยังคงเข้าไปคลุกกับอารมณ์อยู่ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะว่าที่ปฏิบัติมานี้ควรปรับปรุงส่วนไหนเพิ่มเติมบ้างคะก็ปฏิบัติต่อไปนะการวางเป็นหน้าที่ของปัญญาไม่ใช่หน้าที่ของเราเราสั่งให้จิตวางอะไรไม่ได้หรอกแต่ถ้าปัญญามันเกิดจิตมันวางของมันเองอย่างมันเห็นความจริงว่าร่างกายเป็นทุกข์เนี่ยจิตมันวางของมันเองนั้นเราสั่งให้วางไม่ได้ตัวที่ทำหน้าที่ละหน้าที่วางคือตัวปัญญาเราก็สะสมของเราไปใจเรายังวอกแวกมากเราต้องมีเครื่องอยู่ใจจะได้ไม่วอกแวกมากคอยรู้สึกไปเรื่อยๆใจมันยังฟุ้งแรงนะใจมันฟุ้งแรง
ให้มันอยู่กับเครื่องอยู่ไว้แต่ไม่ได้บังคับถ้าบังคับให้มันอยู่กับเครื่องอยู่แล้วมันจะโทสะขึ้นมันจะโมโหนะอยู่กับเครื่องอยู่ไปสบายๆอยู่ไปอย่างมีความสุขนะเห็นร่างกายหายใจอย่างมีความสุขอย่าแต่งจิตเวลาเห็นร่างกายหายใจเนี่ยอย่าไปทำจิตให้มันผิดปกติบางคนต้องแต่งจิตนะทำจิตให้ระทดระทวยแล้วเห็นร่างกายหายใจไม่ได้ใช้จิตปกติเห็นร่างกายหายใจด้วยจิตปกติเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเห็นร่างกายทำงานบ้านอะไรเงี้ยด้วยจิตปกตินะนี้พอจิตเมื่อไหร่จิตมันไม่ปกติเราจะได้รู้โอ้มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาแล้วมันก็เห็นสิ่งแปลกปลอมที่เป็นกุศลบ้างไม่เป็นอกุศลบ้างแทรกเข้ามาค่อยๆฝึกนะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นการภาวนามันเหมือนการเรียนหนังสือกว่าเราจะได้ปริญญาตรีเนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมนะนานเป็น10 ปีเลยกว่าจะได้ปริญญาสักใบนึงนะปริญญาโทนี่ง่ายมากเลยปี2 ปีนะแต่ปริญญาตรีเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย10 กว่าปีนะโสดาบันเนี่ยกว่าจะได้มานานนะกว่าจะได้เป็นพระโสดานะภาวนากันนานกว่าจะได้หลายภพหลายชาติสะสมแต่พอเป็นแล้วนะปริญญาที่สูงขึ้นไปนะสกทาคาอนาคาพระอรหันต์อะไรเงี้ยไม่นานละนะใช้เวลาไม่เกิน7 ชาติบางคนชาติเดียวบางคนก็จบในชาตินี้เลยนะงั้นขั้นแรกเนี่ยยาวนะยาวก็ไม่ต้องตกใจมีหน้าที่ทำไปเหมือนอย่างเราเป็นเด็กนะเรายังไม่ต้องคิดหรอกว่าเมื่อไหร่จะจบปริญญาตรีนะไม่คิดเราก็ประสาทกินเท่านั้นเราก็แค่เมื่อไหร่จะจบอนุบาลเมื่อไหร่จะจบประถมนะเมื่อไหร่เราจะรู้จักรักษาศีลเมื่อไหร่จิตใจเราจะอยู่กับเนื้อกับตัวนะค่อยๆฝึกทุกวันทุกวันเมื่อไหร่เราจะแยกขันธ์ได้นะนี่เราเห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆขันธ์มันแยกได้แล้วก็ไม่ต้องสนใจแล้วเมื่อไหร่จะบรรลุมรรคผลนะมันบรรลุเองแหละแยกขันธ์แล้วเห็นขันธ์ทำงานไปแล้วถึงวันหนึ่งมันก็บรรลุมรรคผลของมันเองอย่าใจร้อนนะไม่ใจร้อนใจร้อนไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์นอกจากมาบั่นทอนจิตใจของเราเองให้หมดกำลังใจวันนี้เท่านี้นะบ่ายอะไร4 โมงพอดีตอนนี้หลวงพ่อสบายใจขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะตั้งแต่มีโควิดเนี่ยหลวงพ่อก็ห่วงพวกเราสงสารพวกเรายังไม่ได้ส่งกันบ้านไม่คิดหาวิธีกันตั้งนานเนี่ยจนกับทางมูลนิธิเนี่ยจัดซูมให้ส่งกันบ้านมันยังมีคนอีกส่วนหนึ่งซูมไม่เป็นไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเน็ตอะไรเงี้ยพวกนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงนะให้หลวงพ่อนั่งตอบจดหมายหลวงพ่อทำไม่ไหวหรอกสายตาหลวงพ่อก็ไม่ค่อยจะดีแล้วมือหลวงพ่อนะก็เขียนหนังสือไม่ได้พิการนะที่มือเขียนหนังสือไม่ได้เพราะตั้งแต่จบปริญญาตรีเนี่ยทำงานหลวงพ่อยุคแรกไม่มีคอมนะหลวงพ่อใช้พิมพ์ดีดไม่ได้เขียนพอมีคอมหลวงพ่อก็ใช้คอมมาตลอดเลยให้มานั่งตอบจดหมายพวกเรานั่งเขียนโยไปโยมาอ่านไม่ออกนะให้ตอบจดหมายก็ทำไม่ไหวเหมือนกันยังนึกไม่ออกนะงั้นคนซึ่งไม่สามารถจะซูมมาถามหลวงพ่อได้นะต้องเชื่อบุญเชื่อกรรมของเรานะสงสัยในเรื่องอะไรเนี่ยเปิดซีดีหลวงพ่อฟังทำจิตใจให้สงบนึกถึงพระพุทธเจ้านะขอให้ท่านเปิดให้เราเจอธรรมะเปิดกระแสของธรรมะให้เราแล้วเปิดซีดีหลวงพ่อฟังเดี๋ยวก็เจอคำตอบนะไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์อะไรหรอกนะเพราะในซีดีหลวงพ่อมีทุกคำตอบอยู่แล้วละวันนี้เท่านี้นะ